ถ้าแมวคนไหนยังไม่เคยลองใช้ทรายแมวที่ทำมาจากมันสำปะหลังบ้างจ้าอยากให้ลองเปิดใจดูนะตอนนี้ทำมาจากมันสำปะหลังใช่ไหมเขาก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรต่อแมวของเราแล้วก็ตัวเนี้ยนะไร้ฝุ่นด้วยไม่ติดเท้าแมวนี่ลักษณะเม็ดจะเป็นประมาณนี้เห็นเม็ดบีดสีฟ้าๆไหมเม็ดบีดสีฟ้าก็คือเขาจะช่วยในเรื่องขจัดกลิ่นนะแบบพวกกลิ่นต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีเนาะแล้วก็ตัวเม็ดทรายเนี่ยจะล็อกน้ำไม่ให้ไปถึงพวกก้นกระบะนะเราไม่ต้องมาแบบคอยขัด ก้นกระบะอะไรต่างๆนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยสามารถปักทิ้งชักโครกได้เลยนะสนใจปักตะกร้าให้แล้ว